U.S. Air Force Air Commandos assigned to Air Force Special Operations Command and the Czech Republic Special Operations Forces หน่วยคอมมานโดทางอากาศกองทัพอากาศสหรัฐสังกัดหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศและสมาชิกจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษสาธารณรัฐเช็กดำเนินภารกิจการกู้รักษากำลังพล Personnel Recovery Mission เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกภายใต้รหัส Emerald Warrior 25.2 ในรัฐแอริโซนา3 สิงหาคม 2025 การฝึกปฏิบัติการหลายมิติหรือการปฏิบัติทางทหารข้ามสาย Multi-Domain Operations เป็นส่วนหนึ่งของทบวงทหารกองทัพอากาศ Department of the Air Force ชุดแบบการฝึกระดับทบวงทหารครั้งแรกในรุ่นแสดงให้เห็นความสามารถดำเนินการและรักษาการปฏิบัติการขั้นสูงในสภาพแวดล้อมที่มีการช่วงชิงและพลวัตหรือที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเครื่องบินกึ่งเฮลิคอปเตอร์ MV-22B Osprey ประจำการฝูงบินทิวโรเตอร์นาวิกโยธิน362กลุ่มอากาศยานนาวิกโยธิน16กองบินนาวิกโยธินที่3จอดอยู่บนแขนลงจอดนอกที่ตั้งห่างไกล Air Force Special Operations and the Czech Republic Special Operations Forces เตรียมการขึ้นบินออกโดย MV-22B Osprey นาวิกโยธินบนอากาศยานประจำการฝูงบินทิวโรเตอร์362เตรียมพร้อมสำหรับการลงสู่พื้นดินโดยเปิดทางลาดที่ส่วนท้ายของเครื่องบิน U.S. Air Force Air Commando เคลื่อนที่ไปยังที่ตั้งของเป้าหมายตรวจสอบอุปกรณ์ของเขาก่อนภารกิจกู้คืนบุคลากรทำการกรอกข้อมูลลงบนการ์ดการดูแลผู้บาดเจ็บจากการรบในสถานการณ์ทางยุทธวิธีสำหรับผู้รับการรักษา Czech Republic Special Operations Forces ให้การปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บจำลอง Air Commando เตรียมการระวังป้องกันให้กับทีมของเขา Czech Republic Special Operations Forces ใช้ผ้าก๊อซปิดแผลให้กับผู้บาดเจ็บจำลอง Air Commando หยิบอุปกรณ์การแพทย์จากกระเป๋าของเขา Air Commandos and the Czech Special Forces ให้การคุ้มกันผู้บาดเจ็บจำลองกลับสู่เครื่องบินเพื่อทำการถอนออก Czech Special Forces ทำการเย็บแผลอวัยวะภายในของหุ่นฝึกผ่าตัดตามภารกิจ Personnel Recovery ทำการเย็บปิดแผลผ่าตัดบนหุ่นฝึกผู้บาดเจ็บจำลองได้รับการรักษาบนเครื่องบินการฝึกได้รับการสนับสนุนโดยหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสหรัฐ U.S. Special Operations Command Emerald Warrior เป็นการฝึกปฏิบัติการพิเศษร่วมและผสมที่เตรียมพร้อม U.S. Special Operations Command Forces หน่วยผู้สนับสนุนตามแบบกองกำลังพันธมิตรและการประสานงานระหว่างหน่วยแยกเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามหลายรูปแบบในทุกขอบเขตระดับความรุนแรงของความขัดแย้งการฝึกร่วมผสมอย่าง Emerald Warrior ยกระดับความพร้อมรบและความสามารถปฏิบัติการร่วมกันของเราอย่างไร้รอยต่อของ Air Force Special Operations Command Emerald Warrior ถูกออกแบบมาเพื่อให้หน่วยคงความพร้อมสำหรับภารกิจโดยพัฒนาวิธีที่เราทำงานร่วมกับพันธมิตรและหุ้นส่วนของเราและรับรองความสำเร็จของภารกิจในสภาพแวดล้อมที่มีการช่วงชิง Emerald Warrior จะเตรียมหน่วยคอมมานโดทางอากาศพันธมิตรและหุ้นส่วนของเราพร้อมโอกาสในการฝึกและปฏิบัติสมรรถนะที่หลากหลายและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน Air Force Special Operations Command แสดงให้เห็นถึงกำลังรบอ่อนตัวยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปที่ถูกนำเสนอในระหว่าง Emerald Warrior 25.2 ในระหว่าง Emerald Warrior 25.2 Air Force Special Operations Command ตรวจสอบ Operations Task Group และการนำเสนอ Special Operations Task Unit แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการส่งมอบศักยภาพที่ยืดหยุ่นและมีเป้าหมายครอบคลุมในทุกขอบเขตของบทบาทการทำสงคราม The Special Operations Task Group SOTG ได้รับการจัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินภารกิจหลากหลายและปฏิบัติงานในฐานะทีมหน่วยบัญชาการที่แน่นแฟ้นในขณะที่ดูแลหน่วยเฉพาะกิจเชี่ยวชาญพิเศษ Colonel พันเอก Tyler Ryan The Special Operations Task Group Commander กล่าวหน่วยเฉพาะกิจแต่ละหน่วยจะนำความสามารถเฉพาะตัวมาสู่การสู้รบไม่ว่าจะเป็นการเติมเชื้อเพลิงการใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงการกู้ภัยการสนับสนุนการลาดตระเวนและการดูแลทางการแพทย์ในการรบรวมถึงภารกิจอื่นๆ SOTG ฐานหน้าที่เป็นศูนย์กลางสำหรับภารกิจปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศการวางแผนและกำกับดูแลการจัดองค์กรของ Special Operations Task Unit ที่ดำเนินภารกิจเหล่านี้ SOTG ปฏิบัติงานเป็นกองบังคับการระดับ O5 ระดับชั้นยศ
พันโทเป็นผู้บังคับกองโดยมักจะอยู่ในสภาพแวดล้อมส่วนหน้าโดยจัดการการใช้งาน Special Operations Task Unit ที่นำโดยผู้บังคับการระดับ O4 ชั้นยศพันตรีหน่วยเหล่านี้มีลักษณะเฉพาะคือการบินกลยุทธ์พิเศษหรือรูปแบบการสนับสนุนอื่นๆเช่นการแพทย์หรือการสนับสนุนดำรงสภาพภารกิจซึ่งแต่ละหน่วยงานก็มีชุดทักษะและความสามารถที่แตกต่างกันการฝึกนักรบมรกตการยืนยันตำแหน่งอำนาจการบังคับบัญชาด้วย Special Operations Task Group ช่วยให้สามารถดำเนินการยุทธวิธีปฏิบัติการทางทหารอย่างรวดเร็วของกองทัพอากาศสหรัฐที่เน้นความคล่องตัวและยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ Agile Combat Employment ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์หรือระบบที่มีปัจจัยหลายอย่างเชื่อมโยงกันและมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อนพันเอกรายกล่าวโครงสร้าง SOTG และ Special Operations Task Unit มอบความยืดหยุ่นและพลังในการแก้ปัญหาอันเหลือเชื่อให้กับเราเนื่องจากสร้างโดยใช้โครงสร้างแบบโมดูล่าทำให้กระบวนการจัดตั้งกำลังรวดเร็วขึ้นทีมที่สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์เฉพาะซึ่งสามารถทำงานร่วมกันได้ตามระยะเวลาและสามารถปรับเปลี่ยนงานในส่วนต่างๆตามภารกิจที่ต้องการเรากำลังพิสูจน์ว่าการดำเนินงานในระดับนี้นำไปสู่การทำงานสอดประสานกันแบบร่วมมือและเป็นพันธมิตรซึ่งจะส่งมอบผลลัพธ์ที่เด็ดขาดในการจัดตำแหน่งกับวิสัยทัศน์ของกองทัพอากาศสำหรับการใช้หน่วยพันเอกรายกล่าว Emerald Warrior บูรณาการปฏิบัติหน้าที่ร่วมและประเทศพันธมิตรเพื่อฝึกซ้อมอย่างแข็งขันในการตอบโต้ต่อความขัดแย้งกับคู่ต่อสู้ที่ใกล้เคียงกันการฝึกที่วนซ้ำมาในครั้งนี้ได้เห็นหน่วยคอมมานโดทางอากาศเข้าร่วมกับกองกำลังพันธมิตรจากสหราชอาณาจักรและสาธารณรัฐเช็ก UK และเช็กพันธมิตรของเราได้บูรณาการได้อย่างไร้รอยต่อพันเอกรายกล่าวเครื่องบิน A400M Atlas ของกองทัพอากาศอังกฤษช่วยอำนวยความสะดวกในการขนส่งและปฏิบัติการการกระโดดร่มแบบกระตุกเอง Military Free Fall สำหรับทีมยุทธวิธีพิเศษของเรานำเสนอถึงความสามารถในการทำงานร่วมกันของเราในปฏิบัติการทั่วโลกและเหตุการณ์บรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรมและภัยพิบัติการฝึกบรรเทาภัยพิบัติยังคงดำเนินต่อไปโดยทีมแพทย์จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษสาธารณรัฐเช็กบูรณาการกับหน่วยองค์ประกอบการแพทย์ปฏิบัติการพิเศษและทีมผ่าตัดปฏิบัติการพิเศษพวกเขาร่วมกันทำการสำรวจโรงพยาบาลฝึกฝนเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์กำลังพลบาดเจ็บสูญเสียจำนวนมากและดำเนินการดูแลผู้บาดเจ็บเป็นเวลานานในสภาพแวดล้อมห่างไกลและบนเรือ Open Watercraft ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งคือเราต้องฝึกร่วมกันเพราะเราจะถูกเรียกให้ปฏิบัติงานร่วมกันพันเอกไรน์กล่าว Emerald Warrior เป็นการฝึกซ้อมที่ซับซ้อนและมีพลวัตซึ่งออกแบบมาเพื่อทดสอบว่าเราทำงานกองกำลังผสมภายใต้แรงกดดันอย่างไรที่นี่เราสร้างความไว้วางใจปรับปรุงความสามารถในการสื่อสารและปรับกลยุทธ์ของเราให้สอดคล้องกันเพื่อให้เราพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดและมีประสิทธิผลยิ่งไปกว่านั้นการฝึกซ้อมยังใช้ประโยชน์จากทีมสนับสนุนภารกิจ Air Force Special Operations Command หรือชุดสนับสนุนดำรงภารกิจ Mission Sustainment Teams ทหารอากาศจากสายงานต่างๆจะถูกผสมผสานเข้าเป็นหน่วยที่สามารถเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังได้ซึ่งมุ่งเป้าไปที่การให้การสนับสนุนคงอยู่สำหรับปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่เข้มงวดและมีการต่อสู้ความพร้อมด้านความคล่องตัวความยืดหยุ่นรวดเร็วและการปรับตัวของเราได้รับการทดสอบแล้วพันเอกรายกล่าวแต่เราต้องจัดตั้งและรักษาการดำเนินงานจากสถานที่ห่างไกลและได้รับการสนับสนุนขั้นต่ำความสามารถในการสื่อสารถูกท้าทายการขนส่งถูกจำกัดและภัยคุกคามที่จำลองขึ้นในหลายมิติหรือปฏิบัติการทางทหารข้ามสายบังคับให้เราต้องปรับตัวแบบเรียลไทม์เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามภารกิจหน่วยคอมมานโดทางอากาศของ Air Force Special Operations Command ถือเป็นหน่วยรบที่มีความสามารถและมีการให้อำนาจและความรับผิดชอบในการตัดสินใจและปฏิบัติงานมากที่สุดในกระทรวงกลาโหมบูรณาการอย่างต่อเนื่องกับบริการร่วมและประเทศพันธมิตรเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ที่ซับซ้อนและสลับซับซ้อนในยามค่ำคืนกลางดึกสัญญาณหรือนามเรียกขานและไอคอนเครื่องบินสีเขียวเล็กๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอโปรเจคเตอร์ผู้บังคับการ Special Operations Task Group เฝ้าดูอย่างตั้งใจเพื่อให้แน่ใจว่าการปฏิบัติภารกิจมีประสิทธิผลการรักษาความรับผิดชอบของบุคคลทั้งหมดภายใต้การบังคับบัญชาของเขาและกำลังรอแจ้งต่อผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมว่าภารกิจเสร็จสิ้น U.S. Air Force Video by Airman First Class Jonathan King บางส่วนของวิดีโอนี้ถูกเบลอเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานเรียบเรียงและแปลโดย Bonolly Hunter
room in the cab. Drop trucks. You guys can cut these. You can cut my sock. I want to keep my boot. Shorts cost you guys extra. Yeah. Yep. Ah, God, I think my leg's dead. Slide it out. It's just been getting worse. We're gonna move you a little bit, ma'am. You can lay down. Get our Leo to come over. He's gonna pass the DNA aircraft. You guys ready? Yeah, we're on. Let's get these to the center. We can. Protože tady nejsou cizí pulzace, já to natáhnu, vidíme, jestli se tam vrátí nebo nevrátí. Chcete něco ještě pomoct nebo tak? Nebo nebavu to